Nothing can stop us now. สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการสัญชัยเอกนะครับวันนี้อยู่กับผมตอต้านะครับกับเพื่อนผมนะครับชื่อเยี่ยมสัตว์แล้วผมวันนี้เราก็จะมายืมโทรศัพท์เพื่อนเพื่อเป็นการเล่นเกมที่เห็นเขาว่ามันยากที่สุดแล้วปะวะ นะครับผมก็จะมาลองเล่นกันเลยและมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือจีนวะเรามาเล่นกันด่านหนึ่งเลยครับเราจะใช้ไมค์หูฟังนะครับผมปุ๊บไปครับอ้าวเฮียติดลัดอุดตะลุด ตรงนี้นะตรงนี้เป็นงอไม่ธรรมดานะสำหรับตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อตายเบยเอาใหม่นะ Hello it's me ยังรักตูดท้องฟ้าขอเพียงพอไปครับไปเอาไปเกือบตายฮะปุ๊บเดินแม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่รู้แม่พ่อว่างลูกแต่ละไม่ยอมปีระวังมีตัวนะเว้ยแม่เล่าว้าวโอ้ไรกอมลูกตกเปข้าเปไปตาเล็กก็โตโปลิโอแดกหนูขอ3,000นะเราจะเป็นเด็กดีไอ้เหี้ยตายห่าอะไรวะชนะ เหนื่อย ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคนเหนื่อยเลยสัตว์